คือเวลาผมอยู่กับไลแคนผมรู้สึกผมเหมือนเด็กซึ่งผมว่าผมเป็นคนตลกเวลาอยู่กับแค่กับไลแคนเนี่ยเวลาแบบลงมาแล้วมันดูแบบดูแห้งไปหมดเลยเวลาออกงานคนเดียวอะไรเงี้ยชอบฟังมากกว่าพูดแหละเพราะบางทีมันคิดเยอะจนไม่ได้พูดออกไปเอาจริงผมว่าผมเป็นคนแปลกนิดนึงครับรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าที่จะรีแอคความรู้สึกตัวเองออกไปตรงๆพี่ชวนกลับไปคุยเรื่องนี้ในวัยเด็กมากๆใช่ไหมนะครับถึงที่มาของฟิลเตอร์เนี่ยคุณพ่อเป็นคนแรกเลยที่ผมแบบสูญเสียเหมือนวันนั้นก็เป็นวันที่ผมงงกับชีวิตตัวเองประมาณนึงฮะว่าแบบมันเกิดขึ้นจริงแล้วเหรอแบบมันงงไปหมดเลยครับเพราะว่าผมไม่เคยเจอเรื่องแบบเนี้ยคิดถึงอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับพ่อผมว่าผมคิดถึงเสียงเขาพี่ขอทำอะไรบางอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนแต่พี่คิดว่าพี่อยากทำกับเราครับนั่นก็คือหลับตาก่อน Life Expo สวนสนุกของคนรักสุขภาพกำลังจะกลับมาครับงานที่รวมเหล่าดาราตัวท็อปและอินฟลูเอนเซอร์สายสุขภาพระดับแนวหน้าของประเทศไทยไว้มากที่สุดพร้อมกลุ่มคนรักสุขภาพมากกว่า10,000ชีวิตไว้ในงานเดียวนี่คือโอกาสที่คุณจะได้สร้างการเติบโตทางธุรกิจและได้เจอกลุ่มลูกค้าตัวจริงไม่ว่าจะเป็นแบรนด์สุขภาพ Wellness Clinic and Hospital หรือองค์กรเกี่ยวกับสุขภาพอย่าพลาดโอกาสในการเป็นส่วนหนึ่งของงานที่จะเปลี่ยนชีวิตและธุรกิจของคุณสนใจเป็นพาร์ทเนอร์สปอนเซอร์หรือออกบูธกับ Life Expo ติดต่อได้ทางช่องทางนี้ครับแล้วพบกัน 27-29 พฤศจิกายนนี้ที่ Paragon Hall สยาม Paragon มาค้นพบคุณในเวอร์ชันที่ดีกว่าไปด้วยกันครับครั้งแรกที่เจอพี่คือตอนไหนจำได้ไหมพี่ทำอะไรอยู่วูดดี้เกิดมาคุยฮะใช่อันนั้นเหมือนตอนนั้นคุณอายุเท่าไหร่โหเด็กมากเลยครับคุณแม่เปิดก็น่าจะประถมครับนั่งดูอยู่กับแม่เลยครับแต่แบบไม่คิดว่าวันนี้จะได้มาคุยกับพี่วูดดี้จริงๆตื่นเต้นมากพี่ก็ดีใจนะครับที่วันนี้เราจะได้มีโอกาสเจอกันเพราะว่าคนนี้ที่นั่งอยู่ต่อหน้าวูดดี้นะครับนั่นก็คือนัทหรือว่าธนัทครับผมนะฮะด่านเจษฎาใช่ชื่อนามสกุลเพราะมากนะครับก็หนึ่งในศิลปินวงไลแคนพี่ว่าเรื่องของการเป็นศิลปินวงที่ไประดับโลกถ้าแบบพี่รู้สึกว่าว้าวมันสุดมากในวัย20กว่าพี่ยังจำไม่ได้เลยพี่ทำอะไรในวัย20กว่าพี่คิดว่าพี่ยังงงกับชีวิตอยู่แล้วพี่จะไปไหนดีอ่ะ แต่นี่คุณไปถึงจุดที่สำหรับคนที่เป็นวัยรุ่นรู้สึกว่าไม่ได้เป็นนักร้องได้เอนเตอร์เทนได้ให้ความสุขกับผู้คนไม่ใช่แค่ในไทยแล้วแค่ที่ไประดับโลกได้อีกแล้วเขาก็ชอบภาษาไทยอีกชอบเราอีกชอบเป็นความเป็นเราทั้งวงคือจริงๆคือผมว่าผมโชคดีเลยครับที่ได้มาอยู่ค่ายของผม GMMTV ฮะรู้สึกว่าในค่ายก็คือให้โอกาสเยอะมากๆแล้วยิ่งเหมือนแฟนเบสมันมีอยู่ที่เยอะต่างประเทศครับก็รู้สึกว่าเราก็ได้รับประโยชน์จากตรงนั้นเขาก็เลยแบบส่งไลแคนแบบไปในต่างประเทศช่วงแรกๆคือได้ไปญี่ปุ่นครับที่แรกแล้วก็แฟนๆก็ยังไม่ค่อยรู้จักหรอกครับแต่พอได้ไปหลายๆที่มากขึ้นก็มีคนฟังเพลงเราเยอะมากขึ้นครับแล้วพอไลแคนได้ประกาศคอนเสิร์ตไปแล้วก็มีเวิลด์ทัวร์จริงๆก็รู้สึกว่ามันมาไวมากเหมือนกันที่เราได้ไปลองอะไรแบบนั้นแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสนามซ้อมของเราเหมือนกันแบบเราได้ไปเพอร์ฟอร์มต่างที่อะไรเงี้ยมันก็ให้เราได้อัพสกิลจากตรงนั้นต่อกันไปฮะภาพที่มันเซอร์เรียลหรือมันเหนือจินตนาการมากในการไปทัวร์ต่างประเทศแล้วเราเป็นคนไทยที่ไปยืนตรงนั้นแล้วคนที่ดูไม่ใช่คนไทยเนี่ยคงมีทุกประเทศแหละที่เรารู้สึกประทับใจแต่ถ้าต้องเลือก1ช็อตใน 2-3 ปีที่ผ่านมาที่เรามองออกไปจินตนาการภาพตามที่แล้วในหมู่คนดูมหาศาลที่ไม่ใช่ culture เราเลยอ่ะนึกถึงเมืองไหนช่วงไหนเพราะอะไรภาพแรกจริงๆภาพแรกที่มาในหัวเลยคือที่ปารีสครับคนที่จัดคอนเสิร์ตนะครับเขาก็บอกอยู่แล้วว่าที่ปารีสมันจะแบบมี culture การดูคอนเสิร์ตที่แบบไม่เหมือนที่อื่นเลยที่แบบที่เราเคยไปเนี่ยผมก็มันขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่อะไรเงี้ยแล้วพอได้ไปจริงๆมันก็แบบเหมือนเขาจะมีแชนส์อะไรของเขาที่แบบเหมือนตอนเชียร์บอลนะคือเขาจะอยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาแล้วก็จะเฮกันทั้งฮอลเลยครับแล้วคือเราไม่คิดว่าเราจะมีแฟนๆที่แบบอยู่ที่ยุโรปเยอะขนาดนี้แล้วที่สำคัญคือเขาร้องเพลงเราได้แบบร้องภาษาไทยชัดมากจริงๆแล้วแบบผมว้าวมากผมถึงขั้นต้องเอาอินเอียร์ออกมาแล้วก็ฟังเขาร้องแล้วก็เต้นไปด้วยแล้วก็โอ้ว้าวแล้วยิ่งเขาร้องดังพวกผม5คนยิ่งแบบใส่สุดมากกว่าเดิมแบบยิ่งใส่แรงมากกว่าเดิมอะไรนี่ขนลุกเลยเพราะว่า
คนลุกพูดมากเพราะว่าเราไม่ได้อยู่เหตุการณ์ด้วยแต่เราคงเข้าใจถึงความรู้สึกภูมิใจไม่ใช่แค่กับวงเองแต่กับทั้งชาติเองที่อยู่มาเป็นศิลปินมาร้องเพลงได้เหรอแล้ววันนี้การที่ทั้งโลกโอบรับทั้งวงการพี่ว่ามันก็เป็นความงดงามในยุคนี้นะที่เราถ้าเราเกิดมาเมื่อสมมติ20 ปีที่แล้วพี่ว่าโอกาสแบบนี้ก็อาจจะไม่มีกับไทยเนาะเห็นไหมว่านี่มันเป็นเวลาที่เราจะได้มีโอกาสไปแบ่งปันพลังงานที่มีหลายคนบอกว่าคนไทยเป็นคนน่ารักและศิลปินไทยเนี่ยคือniceแล้วก็เฟรนลี่เราได้ energy แบบนี้จากแฟนๆที่ฟีดแบ็กกลับมาไหมว่าพวกเราคือดูแลเทคแคร์แฟนๆทุกคนอย่างดีจริงๆพวกเราเวลาไปทัวร์ต่างประเทศนะครับแล้วก็treat แฟนๆทุกคนเท่าเทียมกันหมดครับเพราะรู้สึกว่าในเมื่อเราไปถึงที่เขาแล้วเราก็ต้องทำให้เขาแบบดีใจเพราะว่าบางคนอาจจะเป็นครั้งแรกที่แบบได้มาเจอไลแคนนะครับบางคนคือดีใจจนร้องไห้พวกผมก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันว่าแบบไม่เป็นไรนะแบบ don't cry แบบเราดีใจแบบที่เราได้มาหาทุกคนจริงๆแบบเราอยากทำให้ทุกคนที่แบบมาดูเราแล้วได้รับ energy ดีๆกลับไปแบบกลับไปใช้ชีวิตต่อแบบเหมือนมาเติมพลังกับเราอะไรเงี้ยแบบมา enjoy คอนเสิร์ตวันนั้นไปกับเราให้แบบปลดปล่อยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเจออะไรเครียดๆมาหวังว่าจะมาเจออะไรแค่แล้วจะแบบมีความสุขกลับไปฮะได้ฟีดแบ็กไหมว่าคนที่ดูเสร็จแล้วโดยเฉพาะของเพลงเราวงเราเขามีชีวิตที่ happier ใช้คำนี้ happier รู้สึกเบาสบายขึ้นหรือ fulfill มากขึ้นในรูปแบบใดบ้างมีบอกมาอยู่ครับว่าเวลาไปแฟนซายเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเหมือนเป็นส่วนที่ทำให้เขาแบบมีกำลังใจในการใช้ชีวิตหรือว่าเหมือนให้เขาแบบปลดปล่อยไปจากโลกงานของเขาแล้วกลับมาเจออะไรแค่เพราะเพลงของอะไรแค่มันเป็นเพลงที่แบบเหมือนมันโยกหัวได้แบบมันไปกับมันนะฮะเพลงก็จะเร็วซะส่วนใหญ่ใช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 ่ไหมมันก็เหมือนกันได้เปลี่ยนสเตทหรือ energy มันจะให้มันจะ move ไปดูอะไรแค่เหมือนแบบไปเข้าผับอะไรเงี้ยจริงมีแต่คนบอก ที่ได้ยินมาคือมันจะมีคำหนึ่งเขาบอกว่าเราเป็นคนแปลกแบบปกติซึ่งพี่ก็พยายามตีความมากแปลกแบบปกติฟังจากคุณเองดีกว่าเอาจริงผมว่าผมเป็นคนแปลกนิดนึงครับรู้สึกว่าการรีแอคความรู้สึกของผมมันค่อนข้างซับซ้อนผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าที่จะรีแอคความรู้สึกตัวเองออกไปตรงๆมันจะมีแบบเสียงในหัวเล็กๆว่าแบบเรารีแอคแบบนี้แล้วคนที่ฟังเราอยู่เขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยมันมีความแบบคิดเยอะครับผมเป็นคนคิดเยอะมันอาจจะทำให้เวลาผมรีแอคออกไปแล้วมันดูแปลกสำหรับคนที่ฟังอยู่แบบดูเรารู้สึกงี้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบอย่างเช่นน้องในวงเนี้ยครับแบบเหมือนเวลามีอะไรมาให้ดูหรือแบบเอาอะไรมาให้ผมชิมอะไรเงี้ยแล้วผมแบบเฮ้ยอร่อยจังเลยแต่แบบความรู้สึกผมอาจจะอร่อยมากๆแต่คือผมรีแอคออกไปอาจจะแบบปลอมป่าววะพี่อะไรเงี้ยใช่ใช่อุ้ยฟังดูแล้วมีฟิลเตอร์หลายเลเยอร์มากนะใช่ใช่คือผมเป็นคนคิดเยอะมากครับพี่วอดดี้เวลาจะพูดอะไรออกไปแบบมันกองเยอะมากชอบฟังมากกว่าพูดแหละเพราะบางทีมันคิดเยอะจนไม่ได้พูดออกไปพี่ชวนกลับไปคุยเรื่องนี้ในวัยเด็กมากๆได้ไหมได้ครับถึงที่มาของฟิลเตอร์เนี่ยถ้ากลับไปเด็กๆเลยก่อน10 ขวบมีนึกถึงเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เรามองว่าเราควรต้องระวังคิดแล้วคิดอีกจากเดิมที่เราฟรีฟอร์มมากเนาะแบบอิสระภาพมากในการกล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกแต่มันมีอะไรบางอย่างมาที่อยู่ดีๆดิฉันเก็บไว้ดีกว่าหรือว่าฉันไม่ต้องพูดดีกว่าหรือว่าฉันต้องคิดแล้วคิดอีกมันมีอะไรบ้างไหมในชีวิตที่เกิดขึ้นเท่าที่นึกขึ้นได้นึกกันครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นช่วงที่ผมเริ่มไป cover dance ครับแล้วมันอาจจะมีบางคนในโรงเรียนที่มันแบบดูหมิ่นเราอะไรบ้างผมคิดว่าแบบเป็นฟีลแบบมีพูดอะไรไหมไม่ได้เชิงพูดนะแต่เป็นเชิงแบบรีแอคกับการกระทำอะไรอย่างงี้มากกว่ามันก็เลยอาจจะทำให้ผมรู้สึกไม่มั่นใจมากขึ้นไปเรื่อยๆแบบในชีวิตอะไรเงี้ยถ้ามีคำที่ออกมาจากปากของเขาซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีคิดว่าคำพูดนั้นที่จะบอกคุณในวันนั้นคือประโยคว่าอะไรทำอะไรกันวะแล้วก็แบบอาจจะแบบหัวเราะอะไรเงี้ยฟิลนั้นนะแล้วคิดว่าเขาตัดสินคุณว่าผมคิดว่าเขาน่าจะตัดสินผมว่าแบบดูเสลอมั้งครับความคิดผมนะแบบเหมือนอยากเด่นหรออะไรประมาณนั้นอะไรอย่างนั้นไม่ได้บอกว่าที่เราพูดเนี่ยมันเป็นต้นตออย่างแท้จริงเนาะแต่พี่สนใจมากเลยเวลาแต่ละคนจะมีเนเจอร์อะไรบางอย่างในวันนี้ดังนั้นถ้าบอกว่าไอ้ความที่บอกว่าแปลกแบบปกติเนี่ยพี่ก็เลยชวนคิดในครั้งแรกในวูดี้ทองนี่แหละไหนๆเราก็เจอกันทันทีแล้วพี่ว่าไม่มีเสียแล้วเพื่อเราจะได้ถอยกลับไปดูกันแล้วพี่สนุกดีพี่ชอบเพราะพี่เองก็ต้องมาหาตัวเองด้วยเหมือนกันบางอย่างที่พี่ก็เป็นแบบคุณแหละพี่ว่าคือเป็นแบบคุณ
แล้วพี่ก็เพิ่งเข้าใจในวันนี้ว่าอ๋ออีเป็นคำตอบเราที่เราตอบมาแล้วเนี่ยทำไมมันยังดูไม่ธรรมชาติใช่ไหมครับเนี่ยคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจแต่พี่เข้าใจแต่วันนี้เราแตะนิดเดียวก่อนแต่คิดว่านั่นก็คือเป็นหนึ่งในฟอร์มหรือหน้ากากหรือใดๆที่เราใส่มาเรื่อยๆมนุษย์ทุกคนก็มีของมันเองกันเนาะแล้วก็จนถึงวันนี้แต่พี่ว่ามันน่าสนใจที่ว่าคุณก็เป็นซัพพอร์เตอร์เลยอ่ะเพราะในวงคุณเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นคนที่อาจจะดูนิ่งสุดแต่ในเวลาเดียวกันก็ซัพพอร์ตทุกคนได้อย่างดีเยี่ยมเห็นบทบาทอะไรของเราที่ชัดมากในวันนี้กี่ปีแล้ว3 ปียังวง3ครับ3ละที่แบบนี่คือหน้าที่ฉันผมรู้สึกผมเป็นคนที่อยู่ตรงกลางในทุกความรู้สึกครับถ้าในวงจะมีใครที่รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรแบบก็จะแบบมาคุยกับผมบ้างผมจะเป็นคนที่รับฟังซะส่วนใหญ่อาจจะให้คำแนะนำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนชอบรับฟังครับแบบถ้าเครียดก็คือมาระบายกับผมได้คือเวลาผมอยู่กับอะไรแค่ผมรู้สึกผมเหมือนเด็กอ่ะผมมองสายตาพวกมันมองผม POV แล้วมันรู้สึกแบบเหมือนผมเป็นเด็กยังไงไม่รู้แบบพี่ว่าวันนี้มันพิเศษมากเพราะว่าคุณมานั่งคนเดียวคุณก็มีสิทธิ์ในการพูดถึงอีก4 คนโดยที่เขาไม่มีสิทธิ์พูดกลับเลยโอเคดีละดีเลยครับเรามาเริ่มที่ตุ้ยก่อนดีกว่าตุ้ยครับมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับตุ้ยที่คุณรู้สึก fascinate หรือรู้สึกหลงไหลเลยมาใช้คำนี้เลยนะแบบคนนี้นี่น่าสนใจมากเลยที่คนอาจจะไม่เคยเห็นผมว่าจริงๆตุ้ยเบื้องหลังคือเป็นคนที่ซัพพอร์ตทุกคนมากๆครับแล้วก็เป็นคนเก่งมากๆคนหนึ่งแบบทำได้แทบทุกอย่างเลยจริงๆผมพูดตรงสกิลการเอาตัวรอดในการเป็นพิธีกรหรือว่าแบบการพูดคุยอะไรกับคนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่รอบรู้แบบคุยกับใครก็ได้มีน้ำใจกับทุกคนในวงมากๆเป็นห่วงเป็นใยทุกคนตลอดเวลาแบบมีของอะไรก็จะซื้อมาฝากอะไรเงี้ยเลโก้จริงๆเขาจะมีมุมของเขาครับถ้าเกิดทุกคนเห็นในเขาในจอเนี่ยมันจะมีมุมที่เขาดูดีดดูแบบเป็นอีกคนนึงแต่ทุกวันนี้เขาดูนิ่งมากขึ้นครับมีโลกส่วนตัวของตัวเองเดี๋ยวนี้แล้วก็จะชอบแบบเล่นเกมแบบโฟกัสเล่นของเขาแล้วก็จะอยู่เงียบๆซะส่วนใหญ่พาร์ทหลังๆครับแต่ว่าตอนทำงานอะไรเงี้ยก็จะแบบเป็นเขาในอีกเวอร์ชันที่แบบดูดีดดูมี energy ที่แบบดีกว่าคนอื่นนะฮะใช่หมายถึงว่าใน energy ดีดนั้นก็จะมีอีกพาร์ทหนึ่งซึ่งก็อยู่กับตัวเองใช่ใช่ใช่เขาจะมีความที่แบบเอาพื้นที่ตรงนั้นไว้ว่าให้ตัวเองประมาณหนึ่งแบบอยากอยู่คนเดียวเงียบๆซึ่งถ้าเกิดเขาเป็นอย่างนั้นผมก็จะโอเคผมก็จะไม่เข้าไปคุยด้วยมากเท่าไหร่ก็รู้ว่ากำลังชาร์จพลังอยู่ใช่ใช่ใช่ฮงชี่เอาไปไงฮงชี่ครับก็จะไม่เหมือนช่วงแรกๆเลยครับช่วงแรกๆคือผมกับฮงคือ2คนอยู่ด้วยกันแทบไม่คุยเลยครับคือผมก็ไม่กล้าคุยกับเขาก็คงไม่รู้จะคุยอะไรกับผมแต่คือช่วงหลังๆมาเหมือนทำงานด้วยกันมากขึ้นอย่างเงี้ยฮะก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมามากๆแล้วก็แบบมีความยูนิคของเขาแบบคิดไม่ค่อยเหมือนใครในวงอะไรเงี้ยฮะแบบสมมติไลแคน4 คนเลือกอีกอย่างเขาก็อาจจะมีแบบไอเดียอีกอย่างหนึ่งที่ผุดออกมาที่แบบไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จะกล้าพูดออกไปเลยว่าเขาแบบอยากทำแบบนี้อะไรอย่างงี้ซึ่งผมไม่มีเท่าไหร่อันนี้แบบผมจะเป็นคนที่กล้าคิดแต่ไม่กล้าพูดออกไปมากกว่ากล้าคิดแต่ไม่กล้าพูดมันออกมาใช่อาจจะคิดอยู่ในหัวว่าเราพูดแบบนี้ได้ไหมแบบคิดอยู่วนอย่างนั้นจนสุดท้ายไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าตัวเองละลายเลเยอร์นั้นได้ประมาณหนึ่งหลังจากทำงานมาประมาณ3 ปีที่เป็นไลแคนมาก่อนหน้านี้คืออาจจะเงียบกว่านี้ด้วยซ้ำไม่กล้ามาออกรายการอะไรอย่างคนเดียวด้วยซ้ำผมว่าซึ่งถ้า3 ปีที่แล้วอันนี้อาจจะหนักใจมากหรือเปล่าการนั่งอย่างเงี้ยผมคงพูดพี่วูดดี้ไม่รู้เรื่องเลยดิซึ่งวันนี้คือก็รู้สึกว่าตัวเองเขาเรียกว่าพัฒนาขึ้นประมาณหนึ่งครับในการแบบพูดคุยอะไรเงี้ยเพราะมีคนจะบอกพี่เสมอว่าเขาจะเป็นคนพูดน้อยแล้วก็จะดูนิ่งๆดูไม่ออกว่าคิดอะไรใช่เนี่ยแล้วก็ไม่ชัดเจนอีก3 คนยอมรับก็เลยจะทำให้แบบยังไงนะแต่พี่ว่าอันเนี้ยน่าสนใจที่สุดเพราะภายใต้หลายเลเยอร์นั้นเนี่ยที่มันจะค่อยๆปลอกไปแต่ละปีเนี่ยพี่พูดเลยว่าอีกไม่นานมันจะมีอะไรที่คุณจะดีใจมากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหมายว่าเลเยอร์ต่างๆมันมีไว้เพื่อกำลังปกป้องอะไรบางอย่างแล้วพอมันไม่เห็นมันไม่มีเหตุที่ต้องกาดแล้วมันจะไปของมันแล้วมันค่อยๆคลายไปเรื่อยๆส่วนวิลเลียมล่ะบอกเลยว่าน้องเป็นคนที่แบ่งแยกการทำงานกับแบบพาร์ทชีวิตได้เก่งมากๆผมรู้สึกว่าน้องทำงานทั้งวงแล้วก็มีคู่แล้วก็งานเดี่ยวเวลามาเจอกันรวมตัวอะไรแค่นั้นคือวิลเลียมเหมือนเป็นคนที่ไม่เคยทำงานมาก่อนเลยหมายถึงว่า
ไม่ได้เหนื่อยจากการทำงานมาเลยแบบดูเป็นคนที่มี energy พร้อมทำงานตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเก่งมากๆครับวิลเลียมจะเป็นคนที่ทำให้ผมแบบมีความมั่นใจในการร้องเพลงมากขึ้นด้วยทำให้มั่นใจมากขึ้นในการร้องเพลงเพราะอะไรใช่เพราะว่าแบบออกงานกับหลายแค่อะไรเงี้ยวิลเลียมก็จะแบบคอยแบบส่งอะไรให้ผมแบบได้ฝึกร้องแบบก่อนขึ้นสเตจอะไรเงี้ยแบบเหมือนช่วยให้ผมละลายความไม่กล้าของผมออกไปตอนไปทัวร์อะไรเงี้ยมันจะมีท่อนไฮโน้ตอะไรเงี้ยแล้วอยู่วิลเลียมก็เดินมาเลยแล้วก็แบบให้ผมร้องไฮโน้ตผมก็คือตอนนั้นคือมันไม่สามารถปฏิเสธได้แล้วเพราะมันอยู่ตรงเวทีแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมก็ทำได้เพราะว่าน้องเหมือนให้โอกาสผมได้ลองดีกว่าครับน่าสนใจมากเพราะทั้ง4คนเนี่ยเชื่อว่าคงจะรู้สึกฟูลฟิลมากที่ได้มีโอกาสฟังหมายถึงว่าถ้านั่งอยู่ตรงนี้เขาคงไม่ได้พูดแบบนี้นะเขาคงมีการสวนไปสวนไม่จริงนะคงจะเขินๆกันผมว่าพี่ขอทำอะไรบางอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนแต่พี่คิดว่าพี่อยากทำกับเรานั่นก็คือหลับตาก่อนพี่อยากให้คุณลืมไปว่าเรานั่งอยู่ด้วยกันในรายการตัดไปว่ามันต้องมีคนมาดูหรือว่าตัดสินหรือแม้แต่การที่จะต้องทำตามความคาดหวังของเราครอบครัวสังคมแต่กลับมาเป็นน้องนัทธนัทละกันพี่อยากให้หลังจากที่พี่บอกให้ลืมตาเนี่ยใช้เวลาสัก 2-3 นาทีแนะนำให้พี่วูดดี้รู้จักกับน้องนัทที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนในความฝันความหวังความผิดหวังความสุขความเศร้ารายละเอียดปลีกย่อยของคนคนนี้ให้พี่ฟังลืมตาครับสวัสดีครับผมนัทธนัทด่านเจษฎานะครับก็วันนี้ได้มารายการพี่วูดดี้ก็ดีใจมากครับผมแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ขี้อายมากๆครับแต่ว่าก็เวลาได้มาคุยกับคนผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจมากเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเหมือนกันกับการได้มาคุยกับพี่วูดดี้รู้สึกว่าตัวเองได้ค้นหาอะไรบางอย่างในตัวเองแล้วก็ผมเห็นมีรู้สึกว่าตัวเองมีเลเยอร์บางอย่างซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้แล้วก็รู้สึกว่าบางทีผมอาจจะต้องละลายเลเยอร์นั้นให้มันมากกว่านี้ในการที่จะไปใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตข้างหน้าครับแล้วก็รู้สึกว่าผมอาจจะเรียกว่าเป็นคนที่คิดเยอะอย่างที่ผมเคยบอกพี่วูดดี้ไปนะครับก็อาจจะคิดเยอะเกินไปหน่อยบางทีซึ่งมันก็ทำให้ผมเริ่มลวนแล้วครับตอนนี้ แต่พี่ว่ามันน่ารักดีนะใช่ๆผมรู้สึกว่าโคตรน่ารักเลยใช่ๆมันแบบมันคือเอาจริงผมว่าตอนเด็กผมไม่คุยกับใครเลยดีกว่าแบบเรียกว่าคุยน้อยมากๆเวลาแบบไปเจอเพื่อนคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยก็จะแบบอยู่เงียบๆแบบหงอยๆอะไรเงี้ยอยู่กับพี่ชายไม่ค่อยกล้าคุยมากเท่าไหร่จนผมรู้สึกว่ามันอาจจะทำให้ผมเป็นอย่างนั้นจนถึงตอนเนี้ยฮะก็รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นประมาณหนึ่งครับใช่มันน่าชื่นชมเด็กคนนี้ขนาดไหนที่ถึงแม้ว่าจะมีความกดดันแต่ก็ต้องเผชิญกับผู้คนเยอะมากคือคุณเจ๋งขนาดไหนคือมันย้อนแย้งโคตรเลยอะโลกมันคาดหวังให้คุณต้อง express แต่คุณต้องมีกำแพงมันไม่ง่ายเลยนะยูทำได้ยังไงอาจจะเพราะผมมีเป้าหมายดีกว่าที่แบบอยากเป็นศิลปินนะฮะคือผมได้ทำกิจกรรมไว้ตั้งแต่เด็กแล้วแบบไปเต้นอะไรอย่างเงี้ยได้แบบมีไปออดิชั่นในรายการ Project Alpha แล้วได้มาเป็นศิลปินก็มันอาจจะทำให้ผมทลายกำแพงตรงนั้นประมาณหนึ่งเวลาอยู่บนเวทีฮะผมอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่รู้สึกมั่นใจในตัวเองผมอาจจะชอบอยู่บนเวทีเพราะผมรู้สึกว่าตัวเองมั่นใจมากกว่าตอนอยู่บนข้างล่างเวทีฮะน่าสนใจมากบนเวทีรู้สึกว่าเป็นอีกพลังงานที่มั่นใจแต่นั่นก็เป็นคุณถูกปะล่ะใช่เป็นผมอีกเวอร์ชันหนึ่งดีกว่าแปลกมากเวลาลงจากเวทีมันเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันอะไรคือนิยามความกล้าสำหรับนัทที่อยู่บนเวทีเทียบกับนัทที่อยู่นอกลงมาแล้วที่คนไม่เห็นจริงๆเพราะมันมีแฟนๆด้วยครับที่แบบ
พอเรารู้ว่าเราทำอะไรไปแล้วเขาจะชอบที่เราเพอร์ฟอร์มอยู่บนเวทีครับผมก็เลยรู้สึกมั่นใจว่าเราจะทำแบบนี้ไปบวกกับมีไลแคนด้วยที่แบบเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเซฟโซนของผมที่ผมเหมือนทำอะไรมันจะมีแบบอีก4คนแบบคอยพุชผมซึ่งมันก็เป็นอีกมวลพลังงานหนึ่งที่ทำให้ผมมั่นใจในตัวเองเวลาผมเพอร์ฟอร์มอยู่บนเวทีแบบรู้สึกว่ามันเป็นที่ของเราครับเวลาผมอยู่บนเวทีแต่พอเราลงมาใช้ชีวิตที่เราไม่ได้เป็นไลแคนนะฮะมันอาจจะทำให้ผมรู้สึกประหม่าหรือว่าไม่มั่นใจเวลาในการแบบไปไหนต่อไหนคนเดียวมากกว่าแบบมันจะไม่มีใครคอยแบบพุชเราสมมติเราเล่นมุกอะไรเงี้ยบนเวทีเงี้ยซึ่งมันแป๊กแค่ไหนมันก็จะมี4คนที่คอยหัวเราะไอ้ผมใช่ไหมซึ่งผมว่าผมเป็นคนตลกเวลาอยู่กับแค่กับไรแคนด้วย คุณตลกเวลาแค่อยู่กับอะไรแค่ ใช่ใช่ใช่เวลาแบบลงมาแล้วมันดูแบบดูแหกไปหมดเลยเวลาออกงานคนเดียวอะไรเงี้ยนั่นคือผลที่มันจัดสรรให้เรามาอยู่ด้วยกันไง ใช่ผมก็เป็นไปได้ไหมล่ะ ใช่ผมว่ามาเติมกันแล้วกันอ่ะทีเนี้ยพอลงมาอยู่คนเดียวมันจะมีโมเมนต์ไหนที่เรารู้สึกอึดอัดรู้สึกว่าเวลามีคนแบบมองเราอะไรเงี้ยแบบเวลาเดินไปแล้วมีคนมองไปเรื่อยๆแล้วบางครั้งผมอาจจะแบบเกรงๆนิดนึงเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเขามองอะไรเราหรือเปล่าdefault ผมเป็นหน้านิ่งแล้วว่าอาจจะดูหยิ่งหรือเปล่าถ้าเกิดเราไม่ยิ้มอะไรเงี้ยมันคือเราจะคิดเยอะมากๆประมาณนึงว่าถ้าเรา react หน้าประมาณนี้แล้วเขาจะเวลาคนมองมาแล้วก็จะคิดไป108,000เรื่องแล้วครับว่าเขาจะมองเรายังไงอะไรเงี้ยมันต้องใช้วิธีกดปุ่ม eject ออกจากร่างตัวเองเคยเห็น F16 มั้ยเวลามันจะตกมันจะทำอะไรกดปุ่มดีดออกดีดออกบางทีมันอาจจะต้องดีดออกเลยพี่ใช้คำว่า drone out เหมือนโดนช็อตอ่ะเคยจำโดนช็อตได้ป่ะช็อตโดนที่มันฟืดขึ้นมาคุณต้องอาจจะซูมออกไปเลยตอนนั้นระหว่างที่เดินอยู่อ่ะแล้วก็ซูมออกไปแล้วก็เหมือนเป็นกล้องที่มองกลับมาว่าเขาทำหน้าอะไรเขาอยู่วะเพราะว่าเมื่อผู้กำกับกับนักแสดงเป็นอันเดียวกันมันจะปีมากเลยแต่ถ้าถอยออกมาปุ๊บแล้วก็เป็นบทบาทตามนั้นแล้วเราก็มองแล้วก็ชมตัวเองหน่อยน่ารักเนาะตัวละครเนี่ยจริง แต่ถ้าอยู่ไม่ออกมามันทำไม่ได้ไงคือเราไม่เห็นตัวเองเราไม่เห็นตัวเองเราไปทำ exercise นี้ดูเพราะมันช่วยพี่ออกจากร่างพี่และความกังวลในวัย30ก่อนเข้าวงการใหม่ๆเพราะเราอยู่ในสื่อแล้วเราเดินไปไหนคนก็มองแล้วเราก็คิดเหมือนกันว่าเราต้องทำหน้ายังไงเพราะในทีวีบางทีเราดูเป็นคนจริงจังแล้วเราก็แบบเขาจะชอบเราไหมไม่รู้ใกล้เคียงกันหรือเปล่าแต่เขาจะชอบหรือไม่ชอบเราแล้วพี่ก็จะเหมือนเก๊กๆเดินเราจะแบบไม่เป็นตัวเองแล้วครับใช่ขนาดเดินคุยยังครอบจังหวะแล้วพี่จะทำสิ่งนี้ที่พี่ไม่เคยเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวพี่จะเล่าให้คุณฟังฮัลโหลครับสวัสดีครับคืออะไรรู้ไหมคืออะไรนะคือคุยกับตัวเองคือผมก็เคยทำแต่กดเครื่องคิดเลขแค่แบบเดินผ่านแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาอีกอะไม่ได้ส่งเมสเซจไม่รู้มันจะเรียกไม่ได้ส่งเมสเซจแต่กดเครื่องคิดเลขใช่กดเครื่องคิดเลขหรือไม่ก็แบบเลื่อนหน้าจอไปทำอะไรดีแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรแค่อยากเดินผ่านไปตรงนั้นโดยที่แบบเราไม่ต้องแบบเงยหน้าขึ้นมามองใครผมว่ามีหลายคนเป็นนะผมว่าพี่ใช้กันบ้านคุณไม่ได้บอกว่าเป็น acting coach หรืออะไรนะลองไม่ต้องหยิบมือถือขึ้นมาฝึกตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องบวกเลขไม่ต้องดูคลิปมองหน้าเขาแล้วยิ้มทั้งที่คนที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจมองคุณแล้วก็ยิ้มอาจจะดูเป็นคนบ้าหน่อยเพราะรอยยิ้มคุณสวยมากรู้ตัวปะไม่รู้ครับผมจะบอกให้ว่ายิ้มสวยมากดังนั้นก็ให้ไปเลยพี่ว่าคิดแค่นี้ก็ได้นะเพราะบางทีเรา internal มากจนเรา worry ใช่ป่ะแต่ถ้าออกไปในที่สาธารณะทีไรก็ส่งออกไปเลยก็คือไม่ต้องรอว่าเขาจะ react ยังไงเรา react ก่อนส่งออกไปก่อนแล้วพี่ว่าอันนี้อาจจะเป็นของใหม่ในชีวิตคุณก็ได้นะเพราะทุกครั้งที่ส่งออกไปเนี่ยไอ้กำแพงมันก็จะถูกทลายไปเรื่อยๆเพราะมันจะ connect ได้ตลอดเวลาถ้าตอนไหนที่เขินมากก็บวกเลขไปพี่ไม่ว่าตอนนี้เขารู้กันหมดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าบวกเลขอยู่หรือเปล่าคุณต้องแล้วเขาดูชื่อมือหรือว่าไม่ได้บวกอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่หลายคนคาดหวังจากการคุยในวันนี้เกี่ยวกับประวัติชีวิตมากนักนะแต่ว่าพี่คิดว่านานๆเราได้เจอกันแล้วก็ไม่อยากเสียโอกาสเพราะว่าพี่อยากให้คุณได้มีโอกาส connect กับตัวเองมากขึ้นเพราะพี่เชื่อว่ากำแพงฟิลเตอร์ที่มันใส่อ่ะมันทำให้เราห่างจากตัวเราที่เราแฮปปี้ที่สุดเนาะจริงผมอยาก
อยากมั่นใจมากกว่านี้มากเลยพี่วูดดี้แบบอยากเป็นคนที่คิดอะไรก็กล้าพูดออกไปแต่แบบบางทีมันเลเยอร์มันเยอะเกินไปสำหรับผมฮะมาจัดรายการแทนพี่ไหมอะไรฮะมาจัดรายการแทนพี่ไหมอ๋อจัดรายการแทนพี่วูดดี้อ่ะมาสัมภาษณ์แทนพี่ไหมก็เพื่อจะได้ฝึกไปเรื่อยๆที่ว่าจริงๆอ่ะมันช่วยใช่ไหมถ้าเรากลัวอะไรอ่ะก็ทำสิ่งนั้นเผชิญกับสิ่งนั้นให้มันจบนอยอะไรเผชิญกับมันเลยแล้วถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะทำอะไรเดี๋ยวพี่ให้กันบ้านได้ครับอาจารย์ได้เลยมาเป็นลูกศิษย์พี่ได้จะเป็นเซนเซให้ช่วงที่เราจัดงานเคทัวร์ปีที่แล้วเนี่ยเราได้เจอสมาชิกของวงไปแต่ว่าวงไม่ได้เพอร์ฟอร์มเพราะว่าช่วงสงกรานต์คุณพ่อใช่ไหมครับเราก็เลยไม่ได้เจอกันในงานไม่ได้ไปไหนเลยฮะใช่พี่ก็เลยอยากจะถามว่าคุยเรื่องนี้ได้ไหมได้ครับได้ตอนที่เราเพอร์ฟอร์มอยู่ที่เมืองนอกแล้วเกิดเหตุการณ์ตอนนั้นเล่าให้ฟังหน่อยสิว่ามันต้องจัดการกับความรู้สึกยังไงบ้างที่ต้องทำทั้งงานต้องเดินสายแล้วก็ต้องกลับมาดูแลคนที่เรารักมากที่สุดจริงๆตอนนั้นก็รู้สึกเหมือนวูบไปเลยฮะมันแบบงงเหมือนกันเพราะว่าวันนั้นเหมือนเสร็จงานแล้วล่ะครับกำลังจะบินกลับแล้วก็เหมือนตื่นมาตอนเช้าแล้วแบบเห็นไลน์เด้งขึ้นมาแบบจัดงานศพวันนี้นะอะไรวันนี้ผมก็เหรอแล้วผมก็เหมือนผมแบงค์ไปเลยหัวผมแบบผมไม่รู้ผมต้องทำตัวยังไงเลยอะไรยังไงแล้วแบบทุกอย่างมันแบบเงียบทั้งห้องเงียบแบบผมอยู่ในห้องนอนคนเดียวฮะแล้วมันเงียบกิ๊บไปหมดแบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบผมเอาจริงผมไม่เคยสูญเสียใครมาก่อนเลยปู่ย่าก็ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ตายายก็ไม่เคยเจออยู่แล้วแบบว่าเขาเสียชีวิตไปก่อนที่ผมจะเกิดมาอีกก็เรียกว่าคุณพ่อเป็นคนแรกเลยที่ผมแบบสูญเสียผมว่าผมรู้สึกว่าเหมือนผมเห็นแม่ดีกว่าที่แบบเศร้ากับผมอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าตัวเองอาจจะต้องไม่ได้เศร้าขนาดนั้นเพื่อแบบทำให้คุณแม่แบบโอเคอะไรเงี้ยฮะรู้สึกว่าเราจะต้องเป็นคนที่ดูแลคุณแม่ต่อคุณพ่อเนี่ยก็เลยอาจจะต้องเป็นคนที่เข้มแข็งประมาณนึงเอาจริงมันคุณพ่อป่วยมานานแล้วครับแล้วก็เหมือนค่อยๆสุดลงเรื่อยๆฮะช่วงที่ผมทัวร์ผมไม่ค่อยได้เจอคุณพ่อครับแต่ว่าคุณพ่อก็อยู่ที่บ้านคุณแม่กับคุณพี่ก็ช่วยดูแลใช่ไหมแต่เหมือนช่วงนั้นมีบินไปอเมริกาแล้วก็เว้นอาทิตย์นึงแล้วไปยุโรปซึ่งช่วงที่บินไปยุโรปเนี่ยมันคือช่วงสุดท้ายที่คุณพ่อเริ่มจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้ก็เหมือนวันนั้นก็เป็นวันที่ผมงงกับชีวิตตัวเองประมาณนึงฮะว่าแบบมันเกิดขึ้นจริงแล้วเหรอแบบมันงงไปหมดแล้วเพราะว่าผมไม่เคยเจอเรื่องแบบเนี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็มันมีอะไรให้เราทำมากจนเกินไปกว่าที่เราจะมานั่งคิดเรื่องที่มันแบบเศร้าคือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไปนั่งนึกเรื่องที่มันเศร้าหรือว่าแบบเสพติดความเศร้าแบบบางคนอาจจะแบบไปนั่งดูรูปเก่าเพื่อแบบอินกับความเศร้าตรงนั้นแต่ผมรู้สึกว่าผมต้องใช้ชีวิตต่อแล้วก็ต้องมีหน้าที่ที่แบบต้องทำต่อเนี่ยก็อาจจะแบบไม่รู้ว่าผมกดสิ่งนั้นไว้หรือเปล่าแต่ผมพยายามที่จะไม่กลับไปดูมันมากเท่าไหร่คุณพ่อได้เล่าให้ฟังไหมว่าเขาดีใจกับเราขนาดไหนจริงๆเขาเป็นคนที่ดูผมอยู่ตลอดครับดูแบบดูคอมเมนต์แฟนๆตลอดว่าเขาพิมพ์วันนี้มาหาเรานะแล้วก็เปิดให้ผมดูอะไรเงี้ยเขาภูมิใจกับผมมากสุดๆแล้วครับเขาเป็นคนไปส่งผมไปซ้อมเต้นไปฟิตเนสอะไรเงี้ยตลอดก่อนที่เขาจะป่วยแล้วก็ไปส่งผมไม่ไหวอะไรครับเป็นซัพพอร์เตอร์ที่ยิ่งใหญ่ของเราที่สุดครับคุณพ่อมีคนรักเยอะมากๆครับไม่เคยดุผมเลยดุผมน้อยมากๆแบบค่อนข้างตามใจผมด้วยแหละแล้วเวลาแม่ดุอะไรเงี้ยก็จะแบบคอยโอผมละผมกลับบ้านดึกก็จะแบบไลน์มาหาละแม่เอาแล้วแม่เริ่มแล้ว ผมก็จะรีบกลับอะไรเงี้ยใช่เอาเป็นความแบบพ่อน่ารักกับผมมากครับคิดถึงอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับพ่อผมว่าผมคิดถึงแบบคิดถึงเสียงเขายังไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ต2ผมเลยครับเหมือนคอนเสิร์ตแรกเขาได้ไปดูฮะแต่ว่าคอนเสิร์ต2ปีที่ผ่านมามันเขาเริ่มไม่ไหวแล้วก็เลยแบบได้อยู่แต่ที่บ้านถ้าเขายังอยู่เขาคงแบบเปิดเพลงผมฟังแล้วก็แบบลุกมาเต้นนะพี่วูดดี้เขาคงจะลุกมาเต้นเพราะแบบเหมือนเพลงแรกๆของผมในไลค์แคนเขาก็จะเต้นท่าของเขาซึ่งมันก็ไม่เป็นท่าเต้นเท่าไหร่แต่เขาก็คง
คิดถึงเสียงเขามากๆแบบทุกวันนี้แบบบางทีนอนอยู่ก็แบบเหมือนเห็นเขาอยู่ในห้องแล้วก็ลุกมาฟังเพลงผมเนี่ยก็ถ้าเขาอยู่เขาคงแบบโอ้โหคือเป็นเพลงแรกของผมเพลงเดี่ยวเพลงแรกเขาคงแบบเปิดฟังไม่หยุดเลยแหละผมว่าพี่เชื่อว่าถึงแม้ว่าเราจะนั่งอยู่ตรงนี้ท่านไม่อยู่ตรงนี้แล้วร่างเนาะแต่พลังงานท่านยังอยู่และเชื่อว่าที่เราคุยตอนนี้ท่านพลังงานส่วนหนึ่งของท่านก็ยังอยู่แล้วก็คงประทับใจแล้วก็ภูมิใจในลูกคนนี้มากแล้วก็คงดีใจที่ได้มีโอกาสใช้ช่วงหนึ่งของชีวิตกับคุณ20 กว่าปีด้วยกันแล้วเขาเองก็ไปต่อนะก่อนเราทุกคนที่ก็ยังมีความทุกข์อยู่ในชีวิตแต่ท่านก็ได้ไปสบายแล้วเห็นท่านจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตจากการไปของคุณพ่อที่เราได้เรียนรู้ในวัยนี้เลยเพราะพี่ก็ยังไม่เคยสูญเสียคุณพ่อคุณแม่แต่ของเราเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรบ้างผมว่าผมรู้สึกถึงความไม่แน่นอนครับพี่วดีแบบว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบเกิดขึ้นในชีวิตเราแล้วเราแบบคาดเดาไม่ได้เลยครับว่ามันจะเกิดขึ้นณเวลานี้ตอนนี้ตอนไหนจริงๆผมทำใจไว้ประมาณนึงแล้วแหละเพราะคุณพ่อก็ป่วยมานานสักพักนึงแล้วแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นช่วงเวลานี้ก็เลยรู้สึกว่าคือทำอะไรหลังจากคุณพ่อเสียผมก็รู้สึกว่าผมอยากใช้เวลาทุกเวลาให้มีคุณค่าที่สุดแบบกับคนที่เรารักหรือว่ากับทุกคนในชีวิตก็อยากแบบให้ energy ดีๆกับเขาเพราะเราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้เจอเราอีกแล้วก็ได้อะไรเงี้ยอยากทำให้คนที่เรารู้จักอะครับแฮปปี้เมื่อเวลาเขาอยู่กับเรากว่าที่จะไปทำอะไรไม่ดีให้เขาจดจำในเราในรูปแบบที่ไม่ดีเท่าที่ฟังไม่น่าจะมี regret หรือว่าเสียดายอะไรกับพ่อเหมือนกับเราบอกรักเราเต็มที่ด้วยกันแล้วจริงๆก็ถ้าถามว่า regret ไหมก็มันจะมีอยู่บางส่วนครับที่ผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆผมบินทัวร์เยอะมากๆพี่วดีแล้วแบบเจอเขาแค่ตอนที่เขาแบบตอนกลางคืนซึ่งเขาหลับแล้วอะไรแบบกลับมาแล้วแบบไม่ค่อยได้ไปคุยอะไรกับเขามากเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมตื่นเช้าผมก็ออกไปทำงานไปซ้อมอะไรเงี้ยเหมือนช่วงเวลาช่วงผม21ไป23เนี่ยครับมันจะเป็นช่วงที่ผมแบบซ้อมเยอะมากๆช่วงกำลังเป็นไลแคนอยู่ครับมันจะมีอะไรหลายอย่างที่ทำเยอะมากๆในชีวิตช่วงนั้นมันก็เลยทำให้เวลาที่อยู่กับแบบคุณพ่อเนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆฮะจนสุดท้ายแล้วเขาก็ไปโดยที่เรายังไม่ได้แบบเห็นหน้าเขาครั้งสุดท้ายด้วยซ้ำแต่ว่าการใช้ชีวิตกับเขามันก็พาร์ทที่มันมีความสุขมันก็จริงๆก็เยอะมากๆแล้วแต่แค่ผมยังไม่ได้แบบตอบแทนอะไรเขามากเลยกับสิ่งที่เขาทำให้ผมครับและในมวลพลังที่ท่านยังอยู่กับเรามีอะไรจะแชร์ให้กับท่านไหมในแง่ของสิ่งที่เรารู้สึกใน 2-3 ปีนั้นที่เรายุ่งอยากจะบอกว่าก็จริงๆใน 2-3 ปีนั้นผมอยากบอกคุณพ่อว่าแบบผมขอบคุณมากๆครับที่แบบให้ผมเกิดมาแล้วก็แบบสอนผมอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เลี้ยงดูผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับไปซ้อมเต้นเลทเขาก็ยังรอเขาก็นั่งรอแล้วเขาไม่เคยบ่นแล้วก็รู้สึกขอบคุณคุณพ่อมากๆที่แบบเป็นคนที่ดีกับผมมากๆแล้วก็แบบเลี้ยงดูผมมาได้แบบจนถึงทุกวันนี้ฮะโชคดีมากที่แบบเราได้รู้จักกันใน23 ปีที่ผมใช้ชีวิตมาเชื่อว่าท่านคงได้ยินและเชื่อว่าพี่เชื่อว่าทุกอย่างดีเสมอแน่นอนกับระยะเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันแล้วอาจจะไม่ได้มากแต่มันก็เป็นความประทับใจที่คุณก็จะเก็บไว้จนไม่รู้ลืมและที่สำคัญอย่างที่นัทบอกเองว่าเราก็ได้เรียนรู้ว่าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ากับว่าคนที่ยังอยู่กับเราวันนี้ท่านก็จะเป็นคนสำคัญที่เราต้องดูแลใจอย่างคุณแม่ครับแล้วก็ครอบครัวใหญ่ไหมครับตอนนี้ก็มีแค่พี่กับผมแหละครับแล้วก็คุณแม่พี่นี่อายุเท่าไหร่ครับพี่ผมห่างกับผม4 ปีก็ประมาณ27แล้วครับแม่ก็อยู่กับพี่ซะส่วนใหญ่เหมือนกันเพราะผมก็มีไปทัวร์อะไรอย่างนี้แต่ผมกลับมาผมก็จะเทคไทม์กับคุณแม่มากขึ้นกว่าเดิมทำอะไรกับแม่บ้างก็ช่วงนี้ก็นั่งดูทีวีซะส่วนใหญ่ครับแบบดูเปิด YouTube ดูกับเขาผมจะนั่งอยู่ข้างๆเขาผมก็จะไปอยู่ในห้องเขาครับไม่ได้แบบไปซุกตัวอยู่ในห้องคนเดียวเหมือนแต่ก่อนแล้วแบบว่าแต่ก่อนอาจจะกลับบ้านมาเหนื่อยก็อาจจะอยากอยู่คนเดียวเงียบๆแต่ทุกวันนี้ก็คือแบบเราอยู่คนเดียวเงียบๆนะแต่เราแค่ย้ายตัวเราไปอยู่กับเขาให้เขารู้ว่าเราแบบมีตัวตนอยู่ตรงนั้นแบบเหมือนคือผมอยู่เงียบๆนะแต่ผมก็ยังอยู่กับเขาอะไรเงี้ยใช่ไหมว่าแค่มวลแบบเนี้ยสำหรับแม่ลูกมันก็อิ่มแล้วนะ
จริงๆนะคือมันไม่ได้นิดอะไรมากกว่าการแค่มวลอยู่ใกล้ๆกันแล้วคุณก็สัมผัสได้มันไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกลใช่ใช่ใช่ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเที่ยวกับเขาก็จัดสรรคิวสิได้ไหมได้เป็นยังไงบ้างชีวิตในครึ่งปีเพราะว่าอัลบั้มหมายถึงว่าซิงเกิลก็เพิ่งออกด้วยตกลงมันคือ Taste ชื่อภาษาอังกฤษคือ Tasty ครับพี่วดีแต่ชื่อไทยมันเป็น Tasty โอเคก็คือ Tasty เล่นคำนิดหน่อยฮะมันเป็นซิงเกิลแรกของเราเลยใช่ซิงเกิลแรกในชีวิตเลยดีกว่าเป็นซิงเกิลเดียวความเข้าใจเกี่ยวกับ Taste ดีเนี่ยตอนที่เราทำผลงานตัวเนี้ยคือมันคืออะไรจริงๆเทสดีนะครับผมรู้สึกว่าแฟนคลับชอบบอกผมเป็นหนุ่มเทสดีหนุ่ม Pinterest อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาอาจจะดูหนุ่ม Pinterest คุณเป็นหนุ่ม Pinterest แฟนคลับชอบบอกไงครับพี่วูดดี้คือเขาอาจจะดูจาก IG อะไรเงี้ยเวลาลงรูปอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าคำว่าเทสดีเนี่ยมันอาจจะดูจากแบบการแต่งตัวหรือการถ่ายรูปลงแล้วก็ดูคอมโพสในการโพสต์รูปอะไรเงี้ยมันจะมีเอลิเมนต์หลายอย่างที่แบบคนที่เทสดีว่ะอะไรเงี้ยเขาอาจจะคิดอย่างนั้นผมคิดว่าแล้วตัวซิงเกิลออกมาแฮปปี้ไหมผมชอบเพลงมากครับผมเวลาผมเห็นอะไรผมก็จะพูดอย่างเงี้ยโคตรเทสเลยว่ะอันนี้เทสดีว่ะโคตรเทสเลยว่ะแบบจะใช้คำนี้บ่อยมากในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยแล้วคือพอมีเพลงที่มีคำว่าเทสดีก็รู้สึกว่ามันน่าจะเข้าปากกับผมแล้วก็น่าจะเป็นสไตล์ที่ผมชอบแต่มันเป็นการเล่นคำแม้ว่าถ้าแปลแล้วมันก็เป็นว่านัดน่ากินเทสตี้ก็เทสตี้ครับใช่ไหมมันตั้งใจป่ะหรือว่าจริงๆมันน่าจะเป็นการเล่นคำเฉยๆที่แบบว่าเป็นเทสดีกับเทสตี้เล่นคำว่าเทสที่แปลว่าเทสรสชาติกับเทสแบบทดลองอะไรฮะดูจากเพลงดีกว่าใน MV เนี่ยมันก็จะดูมีความแบบเซ็กซี่หรือว่าแบบความแบบเซ็กแอพเพีลหน่อยอะไรเงี้ยใช่มองกลับไปเทสตี้ความอร่อยรสชาติของนัทคิดว่ามีรสอะไรบ้างเทสตี้ความอร่อยแล้วครับรสชาติของเรารสชาติของผมนะจริงๆผมเป็นคนชอบกินช็อกโกแลตนะรู้สึกว่าความอร่อยของผมน่าจะเป็นความหวานความมันหวานมันนัวใช่เป็นบุคลิกจริงๆอย่างนั้นด้วยไหมยอมรับครับว่าเป็นคนหวานแบบติดหวานแบบถ้าคนเข้าใกล้จะหวานมันนัวไหมคนแบบคนรู้ใจแบบคนที่แบบเราสบายใจด้วยผมรู้สึกว่าผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างหวานประมาณนึงใช่นัว3 คำนี้มันพอไม่มีใครสักคนในชีวิตหวานมันนัวพี่ก็พอละไม่ได้นิดอะไรมากกว่านี้ถ้าในแง่ของหวานว่าเราหวานแบบไหนเราจะค่อนข้างเหลวครับแบบว่าแบบถ้าเกิดเราเหนื่อยเราก็จะแบบผมค่อนข้างสกินชิปนิดนึงอาจจะแบบเอาหัวพิงว่างแต่จับมืออะไรอย่างเงี้ยใช่ก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำแบบเหมือนเราเอ็กซ์เพรสความรักประมาณนั้นออกไปเวลาแบบเราจะแสดงความรักหรือว่าเราสบายใจกับใครเราก็จะนั่งตัวติดเขาอะไรเงี้ยแบบรู้สึกสบายใจแล้วก็จะนั่งตัวติดเอาเท้าไปก่ายบ้างอะไรบ้างแล้วมันตะลุยไหมชีวิตถ้าเกิดได้อยู่ด้วยกันแล้วอาจจะมีบางมุมที่เรารู้สึกว่าน่าจะเป็นคนที่ทำให้ยิ้มง่ายดีกว่ารู้สึกผมมีบางมุมที่กูฟี่ประมาณนึงแบบบองอะฮะบองสุดเลยคืออารมณ์ไหนยังไงเล่นหน้าเล่นตาแบบอะไรแบบอะไรแบบชอบแบบกวนจริงผมเบสผมเป็นคนกวนมากประมาณนึงเบสคุณเป็นคนจริงก็เป็นคนกวนเหมือนกันใช่มีคนเคยบอกว่าเรากวนเพื่อนที่สนิทมากอ่ะเอาจริงก็เพิ่งรู้ตัวไม่นานนี้เหมือนกันว่ากวนขนาดนี้เพราะว่าแฟนคลับชอบหาคลิปผมใน TikTok ตอนเด็กๆฮะตอนผมหัวเกียนใส่ชุดนักเรียนจนผมระลึกขึ้นได้ว่าผมเป็นคนชอบทำให้แบบเพื่อนในวงแบบตลกหรือว่าชอบให้คนในวงแบบยิ้มหรือว่าแฮปปี้ตอนอยู่กับเราคือเลยชอบทำตัวแบบประหลาดออกไปครับพี่วูดดี้อาจจะดูตลกในสายตาหลายๆคนกวนอินเนอร์ตอนนั้นก็คือแค่ต้องการให้ทุกคนแฮปปี้ใช่ต้องการให้ทุกคนแบบหัวเราะเราเลยอะไรเงี้ยใช่คุณสัมผัสพลังงานของคุณที่เปลี่ยนไปจากชั่วโมงที่แล้วได้ไหมได้ครับพี่รู้สึกมากเลยรู้สึกว่าตอนชั่วโมงแรกๆอาจจะแบบค่อนข้างทางการแบบประมาณนึงเหมือนหลายคนที่มานั่งบนโต๊ะนี่แหละแต่ของคุณจะต่างว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกเป็นกังวลมากแต่ว่าพี่ก็เข้าใจว่าด้วยความที่อาจจะไม่เคยเจอกันมาก่อนและอยู่ดีๆ15 นาทีมาคุยเรื่องของการทลายกำแพงนิดนึงครับงงเลยโอ้ my god อะไรดีแล้วคือในหัวผมอาจจะคิดเยอะมากจนเกินไปครับพี่วูดดี้ It's all goodอย่างที่พูดไปแล้วครับว่าไม่ค่อยเอ็กซ์เพรสความรู้สึกเท่าไหร่แบบแสดงออกไม่เก่งดีกว่าครับใช่
นี่มานั่งเดี่ยวแล้วก็แสดงออกเยอะขนาดนี้นี่คืออาจจะมากสุดในรอบหลายปีไหม คิดว่ามากสุดแล้วฮะรู้สึกว่ามันมาคนเดียวครับบางทีมา5 คนอาจจะมีแบบเราอาจจะหลบๆซ่อนๆได้บ้างบางทีแต่ตอนนี้คือคนเดียวคนเดียวล้วนเลิศมีแค่ผมคุณว่าตอนนี้พลังคุณรู้สึกหนักหรือเบาสบายรู้สึกเบาฮะแต่จำหนักได้ไหมดังนั้นจากหนักไปเบาทุกคุณต้องเวิร์กในตัวคุณเองแล้วอินเนอร์ว่ามันจะอะไรยังไงหรือว่าก่อนเอาสักท่าดีกว่าท่าประจำเดี๋ยวเราทำกันหมายถึงว่าก่อนไปนั่งก่อนออกไปตามสาธารณะเอาสักหน้าประหลาดหน้าหนึ่งที่จะวอร์มในห้องน้ำก่อนจะไปออกรายการหรือไปเจอคนเลือกมา1 หน้าเดี๋ยวพี่จะปิดตาแล้วพี่จะดูคุณโอเคครับแล้วคุณก็ทำหน้านั้นนะ1 2 3โอเคเนี่ยเขาให้ทำหน้าให้เล็กไงพี่ถูกตาพี่สลับกันตาพี่บ้างแล้วคุณแล้ว1 2 3 1 2ไม่แบบผมบอกโอเค1 2 3 1 2 3เห็นไหมแล้วทุกอย่างมันก็จะเบาแต่จริงๆต้องวอร์มหน้าก่อนนะครับเวลาแบบผมก่อนขึ้นเวทีผมก็จะทอะไรทำไงบ้างเกี่ยวกล้ามเวลาบนเวทีเราไม่ได้แค่เต้นกับตัวนะครับเราต้องเต้นบนหน้าเราด้วยเต้นบนหน้าเล่นแบบเล่นหน้าเล่นคิ้วนี่ใหม่มากพี่รู้ว่าเขาทำกันแต่พี่ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจแบบว่าเล่นหูเล่นตาแบบทำไมคุณสามารถเลิกคิ้วได้คนละข้างไม่รู้ผมทำได้ตั้งแต่เด็กแล้วนี่รู้ตัวเปล่าว่ามันเลิกคนละข้างนี่เฮ้ยมันเป็นความสามารถเหรอจริงไม่รู้เหมือนกันครับแต่มันทำได้ตั้งแต่เด็กเลยนะไม่ใช่ทุกคนทำได้นะจริงเหรอใครที่ดูอยู่สามารถที่จะเลิกคิ้วทีละข้างได้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่ได้แต่ว่าก่อนขึ้นต้องวอร์มใช่มันต้องวอร์มหลายๆอย่างเลยมีอยู่1เรื่องที่อันนี้ขอถามแทนแฟนๆไอ้จังหวะที่ถกเสื้อและบดเอวใน MV ใช่ปะอันนี้คือทีมงานฝากมาเลยคนในโซเชียลเนี่ยเขาบอกตายกันเป็นระนาวเห็นกระแสนั้นใช่ไหมครับรู้สึกยังไงบ้างตอนที่ต้องแสดงพาร์ทที่มันเซ็กซี่ขนาดนั้นเอาจริงถ้าเดี๋ยวมันท่ามันเป็นยังไงทำให้ดูนะค่อยๆดึงแต่ว่าขากับเอวต้องแบบมันพอเห็นภาพไหมพี่เห็นแล้วแต่ตอนนั้นมันทำปากใช่ต้องแบบต้องเล่นหน้าด้วยที่ผมบอกฟีลลิ่งเป็นยังไงตอนที่มันไปมันไวรัลจริงๆเป็นพาร์ทที่ผมแบบเอาจริงก็มั่นใจประมาณนึงเพราะรู้สึกว่ามันเป็นพาร์ทที่เราได้โชว์สิ่งที่เราแบบเวิร์คฮาร์ดกับมันมาหลายๆปีฮะก็รู้สึกว่าดีใจครับที่แฟนๆผลตอบรับดีมากทั้งในด้านของเพลงแล้วก็ MV ฮะแฟนๆก็เห็นคอมเมนต์เยอะมากแบบโอ้หลายคนก็คือไม่เป็นแล้วมัมมี่อะไรจะเป็นแฟนจะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นไปหมดเลยครับก็ดีใจครับผมที่แฟนๆแบบให้การตอบรับดีขนาดนี้ฮะเจอร์นี่ของเราในอีกครึ่งปีจะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจคือนอกจากซิงเกิลนี้แล้วเดี๋ยวมีอะไรตามอีกเพราะว่าเชื่อว่าหลังจากที่คนมาดูคอนเทนต์นี้เขาอาจจะไปติดตามเพิ่มเติมเดี๋ยวจะขึ้นทุกโซเชียลของนัดให้ทุกคนได้ติดตามนะครับในอัลบั้ม Reflection ของไลแคนนะครับก็จะมีผลงานปล่อยอีกเรื่อยๆเลยครับจนกว่าจะไปถึงคอนเสิร์ต3ของไลแคนก็จะมีปล่อยเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นซิงเกิลเดี่ยวของแต่ละคนที่ยังเหลืออยู่แล้วก็มีเพลงของไลแคนอีกครับแล้วก็จะมี World Tour ในที่ต่างๆก็ใครบินตามไปได้ก็ไปดูได้นะครับผมไลแคนก็มีไปหลายที่มากๆอยากให้ได้ไปดูด้วยกันหรือว่าไปในหลายๆที่ด้วยกันตารางออกมาหรือยังครับ World Tour ก็มีออกมาบ้างแล้วครับผมทยอยประกาศขายบัตรอยู่เรื่อยๆฮะสิ้นปีหมายถึงว่ากลางปีนี้เป็นต้นไปมีที่ไหนบ้างครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาครับผมไปจาการ์ตากับมาเก๊าครับแล้วเดี๋ยวช่วงสิงหาก็จะมีไปบราซิลแล้วก็ไปอยู่แถว USA หมดเลยครับฝั่งอเมริกาเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ energy ของแฟนๆหรือว่าคือแต่ละเมืองไม่เหมือนกันใช่ไม่เหมือนเลยครับเพราะอเมริกาฝั่งอเมริกาเป็นไงบ้างครับคล้ายๆที่ไปยุโรปเหมือนกันครับแบบเขาก็จะร้องเพลงของเราได้โดยที่จริงๆตอนแรกผมคิดว่าอาจจะเป็นแฟนๆไทยที่อยู่อเมริกาหรือเปล่าแต่จริงๆคือไปถึงคือมีแต่คนอเมริกาที่แบบบางคนไม่ใช่คนไทยเลยแบบเป็นหน้าฝรั่งมาเลยครับประโยคไหนที่เขาร้องเป็นประโยคไทยที่ติดตาเลยแล้วก็เป็นสำเนียงต่างชาติแต่ว่าเป็นภาษาไทยเช่นประโยคไหนจากเพลงสักหนึ่งมันมีโคตรโฮงอะครับโคตรโฮงคือเพลงโฮงซูโกยครับแล้วโคตรโฮงโคตรเอามันโคตรจริงเลยเวลาเล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะร้องแบบดังมากๆแล้วก็ยิ่งพาร์ทหลังคือมันจะมีชานส์ของไลแคนนะครับที่ต้องตะโกนไลแคนคือพวกเขาแบบสุดจริงๆครับเวลาไปต่างประเทศก็คือแบบเหมือนเราได้รับ energy
อะไรใหม่ๆตลอดเวลาเลยเวลาไปหลายๆที่อะดีใจแทนที่เราได้มีโอกาสเห็นหลายๆพลังงานในโลกแล้วก็มีบราซิลซึ่งเคยไปมาแล้วอันนี้ไม่เคยเลยครับครั้งแรกใช่ครั้งแรกของไลแคนที่ไปบราซิลเหมือนกันใช่ว้าวอันนี้น่าตื่นเต้นมากน่าจะเป็นสิ่งเขาเรียกว่าไกลที่สุดที่คุณจะไปได้แล้วมั้งพี่ว่าใช่ครับผมว่าแฟนๆที่นั่นน่าจะสนุกไม่แพ้กันเพราะว่าแฟนๆเราก็มีที่บราซิลน่าจะเยอะอยู่นะครับรู้สึกได้กับตรงเม็กซิโกก็ตอนนั้นก็ไปที่เม็กซิโกเมื่อปีที่ผ่านมาก็แฟนๆเยอะมากเหมือนกันคือพวกผม5คนคุยกันตลอดแบบคนรู้จักเราถึงนี่แล้วเหรอแบบ เรามีคนร้องเพลงเราได้ขนาดนี้แล้วเหรออะไรเงี้ยก็ว้าวมากครับผมเวลาไปถึงแล้วเขาแบบจอยกับเราสุดๆอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้าง1 ชั่วโมงที่ผ่านมาให้เราได้คุยกันวันนี้ครับผมก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ผมแบบได้เรียนรู้จากพี่วอดดี้เหมือนกันรู้สึกว่ามีเทคนิคอะไรใหม่ๆที่พี่วอดดี้บอกผมก็คิดว่าผมน่าจะได้ลองทำแล้วก็หวังว่าแฟนๆจะรู้จักตัวผมมากขึ้นไม่มากก็น้อยฮะพี่ประทับใจ1 ชั่วโมงที่ผ่านมาในการที่เราได้มีโอกาสคุยกันเดี่ยวเพราะปกติถ้าจะมากันเป็นวงเนี่ยพี่ก็มันจะเป็นอีกทางหนึ่งไปเลยมันก็จะเป็นแบบฟีลกู๊ดตลกสนุกได้แต่ว่าดีใจที่วันนี้เราได้โกดีประมาณหนึ่งแล้วก็ได้พูดในเรื่องที่ปกติถ้ามาเป็นวงคงจะไม่ได้พูดและอย่างน้อยวันนี้เราได้ connect ในหลายด้านแล้วไม่ใช่แค่เรา connect แต่ว่าทุกคนได้มีโอกาส connect กับอีกพาร์ทของนัทที่มักจะไม่ค่อยได้มีโอกาสฟังและเห็นและมันโคตรน่ารักเลยนะครับก็ขอจะช่วยทั้งนัททั้งไลแคนกับ Dust and Dawn World Tour นะที่กำลังจะเดินทางไปเจอแฟนๆทั่วโลกนะครับขอให้ทุกความฝันที่ตั้งใจไว้เนี่ยเป็นจริงในเร็วนี้แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นขอให้อีกไม่นานในแต่ละเดือนเราได้มีโอกาสปลดล็อกปล่อยวางแล้ว enjoy กับเนื้อแท้ของตัวคุณเองและอย่าลืมว่าไม่ว่าจะเกิดความวิตกกังวลตอนไหนก็โดรนออกไปแล้วก็กลับมามองตัวเองไม่ต้องไปบวกเลขในมือถือนักแล้วก็หัวเราะตลอดเวลาเพราะรอยยิ้มนั้นมันทำให้ฮิวได้จริงๆขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ